สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะวันนี้คุณรตีพาไปเที่ยวที่เมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะคะซึ่งเมื่อเราไปเมืองโอซาก้าแล้วอีกจุดหนึ่งที่เราจะพลาดไม่ได้เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของการไปเที่ยวเมืองโอซาก้าเลยก็ว่าได้นะคะคือต้องไปในย่านโดโทงโบริซึ่งตรงนี้จุดนี้นะคะเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะแหล่งท่องเที่ยวแหล่งช้อปปิ้งและสถานบันเทิงยามค่ำคืนด้วยนะคะซึ่งย่านนี้นะคะในอดีตเคยเป็นย่านโรงละครแต่ปัจจุบันเป็นย่านสถานบันเทิงยามค่ำคืนยอดนิยมของนักท่องเที่ยวนักเดินทางและโดดเด่นด้วยบรรยากาศที่แปลกใหม่และป้ายไฟขนาดใหญ่พร้อมแหล่งช้อปปิ้งมากมายเลยทีเดียวเดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างตามคุณรติไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ